แต่งบ้านกันค่ะจาก EP ที่แล้วนะคะปั่นได้บ้านสไตล์โคโลเนียลอายุ50 ปีมาทำเป็นโฮมออฟฟิศ EP นี้เราก็เลยจะไปดูเรื่องของแต่งบ้านกันค่ะว่าของแอนทีคของสะสมของวินเทจหายากต่างๆที่ปั่นเอามาแต่งบ้านหลังนี้เนี่ยปั่นไปหามาจากไหนบ้างเอาไหมGood morning ค่ะทุกคนวันนี้เนี่ยก็คือเป็นวันที่ปั่นเริ่มแต่งบ้านไปแล้วบางส่วนนะคะโอเควันนี้ก็คือเป็นวันที่จริงๆแล้วปั่นเริ่มเอาเฟอร์นิเจอร์ลงแต่งบ้านไปแล้วบางส่วนแต่ว่ามันก็ยังมีความขาดเกินบ้างปั่นก็เลยไปหาซื้อเฟอร์นิเจอร์มาเพิ่มแล้วก็กำลังจะลงอีกบางส่วนแล้วก็ซื้อเฟอร์นิเจอร์เพิ่มอีกบางส่วนค่ะคือปั่นจะไม่ใช่คนที่แบบชอบซื้อเฟอร์นิเจอร์เสร็จตุ้มเดียวแล้วแต่งบ้านไปเลยปั่นจะชอบแบบค่อยๆซื้อไปทีละนิดเพราะว่าบ้านแบบโดยเฉพาะบ้านสไตล์เนี้ยมันต้องแบบค่อยๆดูค่อยๆแต่งอะเพราะว่าปั่นไม่ได้อยากให้ทุกอย่างมันเข้ากันเป็นเซตเดียวคือไม่มีชิ้นไหนเลยนะที่ปั่นซื้อมาแบบเป็นเซตที่จัดมาแล้วจากร้านต่างๆคือปั่นค่อยๆซื้อมาทีละชิ้นแล้วก็จงใจว่าทุกชิ้นน่ะมันต้องเป็นแอนทีคหมดนั้นมันคือเดดสต็อกเนอะมันจะไม่มีแบบชิ้นที่เหมือนมันอีกแล้วถ้าเจอเหมือนมันก็คือโชคดีอันนั้นแบบเราก็จะต้องค่อยๆมองไปว่าชิ้นไหนมันเข้ากับชิ้นไหนด้วยความที่บ้านเนี่ยมันเป็นสไตล์แอนทีคนะคะเฟอร์นิเจอร์ต่างๆที่ซื้อมาก็จะเป็นของมือสองเป็นของเก่าซึ่งต้องการการความสะอาดซ่อมสีบ้างเพื่อไม่ให้ดูโทรมอุปกรณ์หลักๆที่ปั่นใช้ทำความสะอาดในวันนี้นะคะก็คือเครื่องดูดฝุ่นจาก Electrolux ตัวนี้เป็นเครื่องดูดฝุ่นไร้สายชนิดด้ามจับรุ่นใหม่นะคะเป็นรุ่น Ultimate Home 900 ดีไซน์ของเขาเนี่ยออกแบบมาให้ใช้งานง่ายมากๆแค่คลิกเดียวไม่ต้องกดค้างให้เมื่อยมือและปรับความแรงได้ถึง3 ระดับที่สำคัญที่สุดเลยนะคะไม่หนักมือด้วยเหมาะกับสรีระผู้หญิงทำงานบ้านคนเดียวเครื่องดูดฝุ่นไร้สายตัวนี้มีชนิดด้ามจับ 2 in 1 ก็คือใช้งานได้2แบบจะดูดพื้นดูดพรมแล้วก็แบบที่เอามือขึ้นมาถือเนี่ยใช้ดูดบนโต๊ะเบาะเฟอร์นิเจอร์เตียงนอนท่อดูดฝุ่นปรับความยาวได้หัวฟลัฟฟี่พลังดูดแรงและมีการขัดพื้นไปพร้อมๆกันมีไฟ LED ที่หัวดูดฝุ่นขณะใช้งานทำให้ใช้สะดวกในที่มืดพร้อมฐานตั้งให้ตั้งได้โดยไม่ต้องเจาะผนังเพื่อเก็บอุปกรณ์และแบตเตอรี่สำรองเดี๋ยววันนี้เราจะมาซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านกันนะคะเราก็จะเริ่มจากร้านที่เป็นแอนทีคเฟอร์นิเจอร์ก่อนเพราะว่าเขามีไม่กี่ชิ้นแล้วก็ราคามันก็จะสูงกว่าเฟอร์นิเจอร์แบบทั่วๆไปนิดนึงเราก็จะเลือกพวกแบบพีซเด่นๆเป็นแอนทีคแล้วเดี๋ยวอะไรที่มันไม่ใช่ตัวเด่นมากเราก็จะค่อยไปดูที่อีเกียกันซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่ Y50 นะคะเป็นร้านขายของมือสองในย่านสุขุมวิทร้านนี้เนี่ยเฟอร์นิเจอร์ในร้านนอกจากจะวางโชว์แล้วเนี่ยเขายังเปิดเป็นคาเฟ่ที่เราสามารถไปลองนั่งลองดูได้แล้วถ้าเกิดว่าถูกใจก็เอากลับบ้านได้เลยตัวนี้น่ารักเนอะแต่มันขาดอ่ะมันน่ารักที่เบาะมันอ่ะนี่เก้าอี้นี้น่ารักมากเลยธรรมชาติของการมาร้านแบบนี้ก็คือการมาแล้วไม่ได้ของนะคะเพราะว่าบางทีแบบของที่เราตั้งใจว่าเราอยากได้อะไรอย่างเงี้ยมันคือเวลาเราแต่งบ้านนะมันจะมี staple piece กับ special piece ใช่ปะ staple piece ก็คืออันจำเป็น special piece ก็คืออันที่แบบให้ character กับบ้านอะไรอย่างเงี้ยเวลามาแบบเนี้ยบางทีมันต้องคิดว่า staple piece ที่เรามีคืออะไรแล้วเราจะหา special piece อะไรเข้าไปใส่อะไรอย่างเงี้ยสบายนี่ไงมีเก้าอี้อันนี้อีกอันหนึ่งสีแดงมีสีฟ้าสีแดงได้ความว่าเดี๋ยวเราต้องไปซื้อโต๊ะหลักก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวมาดูเก้าอี้ให้เข้าที่หลังแต่จะซื้อเก้าอี้จากร้านนี้แหละต่อจาก Y50 เนี่ยเราไปที่โกดังปาปายานะคะอันนี้จะอยู่ที่ย่านลาดพร้าวโกดังเนี้ยเป็นโกดังของมือสองที่ใหญ่ที่สุดนะคะแล้วก็ของเยอะมากจริงๆเราได้โซฟากับรถเข็นน้ำเก่ามาหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไปหาเฟอร์นิเจอร์เพิ่มเติมจากอีเกียค่ะด้วยความที่บ้านเราเนี่ยเป็นโฮมออฟฟิศด้วยมันก็จะมีเฟอร์นิเจอร์บางอย่างเช่นโต๊ะทำงานที่อาจจะต้องซื้อเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพื่อความเซฟและเพื่อความเข้าชุดเนี่ยเราก็เลยจะมาซื้อจากอีเกียนะคะเพราะมันสามารถซื้อใหม่ได้เรื่อยๆไม่ว่าเราจะผ่านไปนานเท่าไหร่ก็ตามแล้วจริงๆทุกคนก็ต้องยอมรับว่าการวิ่งเล่นในอีเกียเนี่ยมันสนุกแต่ก็แค่ตอนประกอบอาจจะเหนื่อยนิดนึงหรือบางทีอาจจะไม่นิดอาจจะเหนื่อยเยอะอีกที่หนึ่งที่ไปแต่เราไม่ได้ถ่ายไว้คือตึกแดงที่จตุจักรนะคะหลังจากได้เฟอร์นิเจอร์ทั้งใหม่และเก่าแล้วเรามาดูกันค่ะว่าบ้านหน้าตาเป็นยังไงค่อยๆวางก่อน
นี่เป็นตู้เก็บเครื่องประดับนะคะ ซึ่งลิ้นชักก็จะเก็บพวกแบบอ็อกเซสซอรี่เล็กๆพวกหมวกกระปุ้งกระเป๋าอะไรอย่างนี้แล้วก็ในตู้นี้ก็จะเก็บพวกสร้อยแหวนส่วนเตียงเนี่ยเราก็จะชอบใช้ผ้าปูเตียงหรืออะไรต่างๆให้มันเป็นสีอ่อนไปก่อนแบบเบจแล้วก็เลือกสีหมอนให้มันเข้ากับแบบอารมณ์ในตอนนั้นซึ่งส่วนใหญ่ก็จะยังคงเป็นพวกสีเอิร์ธโทนเหมือนกันเพราะว่าเรารู้สึกว่าเวลาเป็นสีอย่างเงี้ยมันแต่งง่ายกว่าเพราะว่าเราถ่ายงานบนเตียงบ่อยอะเนอะถ้าเกิดว่าแบบเตียงมันเป็นสีอะไรที่แบบมันจัดจ้านเกินไปอะไรเงี้ยมันก็อาจจะทำให้การถ่ายงานยากแต่ว่าแบบถ้าเกิดว่าพวกหมอนหรือของตกแต่งต่างๆในเตียงมันเป็นสีแบบง่ายๆอย่างเงี้ยเราก็คือเปลี่ยนให้มันเหมาะกับงานเหมาะกับอารมณ์เหมาะกับอะไรได้ตลอดห้องนอนเนี่ยนอกจากจะเป็นห้องนอนแล้วยังเป็นห้องทำงานส่วนตัวของเราด้วยสมมติว่าเผื่อแบบคนมาทำงานเยอะๆแล้วเราแบบอยากหนีอะไรเงี้ยเราก็จะหนีมาทำงานในห้องนี้ก็เลยจะมีโต๊ะทำงานเซตหนึ่งที่เราหามาก็จะเป็นโต๊ะทำงานเซตสีขาวแล้วก็ใช้เก้าอี้สีเทอร์ควอยซ์มันจะได้แบบดึงขึ้นมาหน่อยเพราะว่าเหมือนผนังของห้องนี้เป็นสีเขียวใช่ไหมแต่ว่าแบบถ้าเราใช้เก้าอี้เขียวด้วยมันก็จะเริ่มเฟื่อแล้วอะเราก็เลยเลือกใช้สีเทอร์ควอยซ์เพราะว่าก็คือยังมีเอลิเมนต์ของสีเขียวแต่ว่าดึงเพิ่มสีน้ำเงินเข้ามาอะไรเงี้ยแล้วก็ตัวโต๊ะเก้าอี้เป็นสีขาวเพื่อให้เข้ากับเฟอร์นิเจอร์อื่นๆในห้องตู้เตอร์อะไรใดๆมุมของโต๊ะทำงานเนี่ยอาจจะแปลกๆนิดนึงเนาะเพราะว่าเราไม่อยากนั่งหันหลังให้ประตูก็เลยวางไว้แบบนี้แต่ว่าเราว่ามันทำให้ห้องดูมีเดปดีแบบดูมีลูกเล่นอันนี้เป็นกระจกที่ซื้อมาจากเจเจนะคะพอเอามาวางตรงนี้ก็คือมันเข้ากับเคิร์ฟของบ้านมากแล้วก็เห็นทั้งตัวแบบทั้งตัวจริงๆส่องไปเลยสะใจถ้าซื้อกระจกมาเฉยๆ 3,000 ถ้าซื้อพร้อมกรอบ 30,000 แล้วก็ห้องนอนเตียงนอนผ้าม่านพวกนี้ก็คือต้องปลุกความสะอาดให้พร้อมอยู่อาศัยพร้อมใช้งานนะคะเพื่อสุขลักษณะสภาพแวดล้อมที่ดีเครื่องดูดฝุ่น Electrolux รุ่น Ultimate Home 900 เนี่ยมีหัวดูดตัวเพิ่มเติมออกมาอีกนะคะมากถึง 7 หัวดูดไรฝุ่นที่นอน UV Bed Pro เนี่ยมีดีไซน์ใหม่หัวแปลนกว้างขึ้นแถมยังสามารถฆ่าเชื้อโรคได้ภายใน 1 นาทีนอนไม่ลงนะแม่ที่หมอนมันมีอยู่ในหมอนแล้วขนาดนี้เลยเหรอดูดิอะไรขนาดนั้นน่ะนี่คือไม่กล้านอนแล้วนะ มีสิ่งนี้อยู่ในหมอนฉันเหรอรับไม่ได้ออกมาให้หมดสำหรับคนรักสัตว์นะคะก็มีหัวสำหรับดูดขนสัตว์โดยเฉพาะแล้วก็มีหัวแปรงแบบนุ่มเหมาะกับการเข้าไปดูดในซอกที่เข้าถึงยากนอกจากนี้ยังมีหัวดูดซอกแบบยาวด้วยนะคะทำความสะอาดง่ายไปหมดเลยแล้วก็หัวฟลัฟฟี่นะคะเหมาะกับพื้นแข็งขัดแล้วก็ดูดได้หมดเลยหัวม็อบ Power Pro มีชุดถูที่มาพร้อมกับกระบอกฉีดน้ำสำหรับถูพื้นแล้วก็มีไฟ LED ทำให้ทำความสะอาดง่ายแม้ในที่มืดห้องน้ำอันแรกนะคะพอมีกระจกแล้วก็เป็นแบบนี้ห้องน้ำนี้เลือกใช้กระจกสีทองค่ะเพราะว่าตัวผนังเนี่ยเป็นสีฟ้าแล้วก็เลยใช้สีทองที่เป็นสีคู่ตรงข้ามกับสีฟ้าเพราะเป็นสีเหลืองแล้วก็ข้างบนนี้ก็เป็นไฟฟ้าเหมือนกันนะคะเลือกกระจกที่เรียบๆหน่อยเพราะว่ากระเบื้องเนี่ยก็คือลายมากๆแล้วห้องน้ำในห้องนอนนะคะเลือกเป็นกระจกหกเหลี่ยมด้วยความที่อยากเน้นไฟให้มันไล่ลงมาถึงก๊อกเนี่ยก็เลยเลือกเป็นกระจกทรงนี้นะคะใช้คู่สีเดียวกับข้างล่างแต่สลับกันก็คือฟ้าตัดเหลืองแล้วก็ตัวกระจกนี่ก็จะเป็นกระจกที่มีดีเทลเป็นสไตล์ญี่ปุ่นน่ารักนะคะจะได้แบบตัดเลี่ยนกันห้องน้ำนี้มันจะมีความแบบโรแมนติกจัดๆเลยทั้งแบบลายคิวปิดลายกระจกสีห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยของวาดรูปเนี่ยตอนนี้ก็ก่อร่างสร้างตัวไปแล้วเยอะเหมือนกันเพราะว่าปั่นเริ่มทำงานในห้องนี้ไปแล้วนะคะแต่ว่าตอนนี้ข้างบ้านเขารู้หมดแล้วว่าปั่นทำ YouTube เพราะว่าพูดตลอดเวลา
โต๊ะที่มีเก้าอี้ไม่ซ้ำกันเลยเนี่ยปั่นได้อินสปิเรชันมาจากตอนที่ปั่นเคยไปบ้านของพ่อเพื่อนที่เป็นสถาปนิกเสร็จแล้วที่บ้านเขาอะมีโต๊ะกินข้าวที่เก้าอี้ไม่ซ้ำกันเลยแล้วปั่นรู้สึกว่ามันน่ารักมากเหมือนเป็นคอลเลกชันสะสมเก้าอี้ค่ะก็คือโต๊ะตัวนี้นะคะเป็นโต๊ะจากอีเกียธรรมดาเลยแล้วก็มันใหญ่มันขนาดแบบกลางมาได้ประมาณ 1.8 เมตรมันก็เลยเหมาะกับการเป็นโต๊ะวาดรูปที่นั่งวาดกัน 4-5 คนอะไรอย่างงี้ส่วนเก้าอี้เนี่ยนะคะปั่นซื้อมาจากร้าน Y50 ก็คือเป็นร้านอาหารที่เขาเอาแบบพวกเฟอร์นิเจอร์เก่ามาทำเป็นสต็อกในร้านทำให้แบบปั่นได้เก้าอี้สีเทอร์ควอยซ์มาซ้ำกัน2ตัวแล้วที่เหลือเนี่ยก็คือเป็นเฟอร์นิเจอร์จากโกดังอื่นๆก็คือเป็นเก้าอี้หนังนะคะคือตอนแรกอะปั่นตั้งใจว่าปั่นอยากให้โต๊ะเป็นสีขาวเพราะว่าห้องนี้เนี่ยมันเป็นสีขาวไปหมดเลยแล้วปั่นก็รู้สึกว่าถ้าโต๊ะสีขาวมันน่าจะสวยแต่ว่าพอเอามาวางเรียงจริงๆอะโต๊ะสีดำก็ดูดีมากเหมือนกันก่อนนี้ก็เลยตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเพ้นโต๊ะเป็นสีขาวหรือว่าปล่อยให้โต๊ะเป็นสีดำต่อไปดีเพราะว่าถ้าวาดรูปเนี่ยโต๊ะดำมันก็อาจจะเหมาะกว่าเพราะมันไม่เลอะไงคะแต่คือไม่ว่าโต๊ะจะเป็นสีขาวหรือสีดำเนี่ยวันนี้ปั่นก็จะต้องซ่อมสีเก้าอี้อยู่ดีนะคะเพราะว่าความที่เขาเป็นเก้าอี้เก่าเนาะเขาก็จะมีรอยการใช้งานต่างๆที่เราต้องมาจัดการกันซึ่งถ้าถามปั่นว่ามันมีเสน่ห์ดีนะที่เก้าอี้มันมีรอยแบบนี้แต่ว่าคนอื่นก็อาจจะรู้สึกว่ามันดูเก่านะคะเก้าอี้ตัวนี้เป็นตัวที่นั่งสบายมากค่ะไม้ก็มีรอยใช้งานเหมือนกันแต่ปั่นซ่อมงานไม้ไม่เป็นค่ะก็เลยทำได้แค่ซ่อมสีเก้าอี้ขาวแล้วมันก็จะกลายเป็นที่ใส่ผู้กันแสนน่ารักนะคะคือเมื่อวานเนี่ยอยู่ดีกรุงเทพอากาศมันก็หนาวขึ้นมาปั่นก็คิดว่าเป็นโอกาสอันดีที่เราจะแบบว่าเอาเก้าอี้มานั่งทำสีกันนอกบ้านวันนี้นะคะทุกคนมันกลับมาร้อนเหมือนเดิมแล้วค่ะเดี๋ยวเวลาเราทำสีเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องเริ่มก่อนก็คือเราจะต้องเอากระดาษทรายมาขัดเอาสีเก่าออกก่อนเพราะว่าบางทีสีมันบวมมันไม่สม่ำเสมออย่างนี้เสร็จแล้วพอเราขัดเอาสีเก่าออกแล้วเนี่ยเราก็จะใช้สีขาวธรรมดานะคะทาซ่อมไปก่อนเสร็จแล้วเราก็จะเอาสีอันนี้ค่ะมันเป็นช็อกเพนท์คือเป็นสีที่มันมีแป้งเยอะกว่าปกติเวลาทาแล้วเนี่ยพื้นผิวมันจะดูเหมือนเป็นแบบเฟอร์นิเจอร์วินเทจอะไรอย่างเงี้ยมาทาอีกทีหนึ่งซึ่งเราไม่เคยใช้ช็อกเพนท์มาก่อนก็ครั้งนี้ก็จะเป็นการลองเป็นครั้งแรกนะคะเสร็จแล้วทำตัวต่อไปแล้วร้อนนะ ตัวโซฟาเนี่ยได้มาจากโกดังของมือสองที่ปาปายานะคะก็จะเป็นโซฟาหนังแท้ตัวละ 20,000 ก็จะเป็นไซส์แบบพอดีและอีกอย่างหนึ่งที่ได้มาจากโกดังนี้ก็คือรถเข็นเครื่องดื่มแต่ว่าเราเอามาทำเป็นโต๊ะข้างโซฟาตัวหนึ่งแล้วก็อีกอันนึงเราเอาไปทำเป็นโต๊ะสำหรับเก็บอุปกรณ์วาดรูปอันนี้ก็จะเป็นแบบ living area ซึ่งไม่ได้ใหญ่มากเพราะว่าเราก็ไม่ได้แบบทำอะไรก็แค่รับแขกอะไรอย่างนี้อันนี้ก็จะเป็นแจกันสไตล์จีนๆหน่อยนะคะที่มากับบ้านตอนแรกแจกันนี้เราใส่เป็นดอกไม้ปลอมไปเพราะว่าอยากให้มันได้คู่สีนี้ตลอดก็คือเป็นคู่สีแดงเข้มเหมือนกับตัวแจกันเขียวเหมือนตัวบ้านแล้วก็ขาวเพื่อบาลานซ์ทุกอย่างออกไปพ
พอเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่มันอยู่ตัวแล้วเนี่ยอีกหนึ่งอย่างที่ทำให้บ้านไลฟ์ลีขึ้นมาก็คือพวกเฟอร์นิเจอร์ชิ้นเล็กลอยตัวไม่ว่าจะเป็นแจกันดอกไม้ปลอกหมอนอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบเราเปลี่ยนได้เรื่อยๆตามสีที่เราชอบหรือว่าตามเทศกาลตามซีซั่นตามอารมณ์ของเราใช่ไหมมันจะทำให้แบบห้องอ่ะดูใหม่ดูมีชีวิตชีวาอยู่เสมอเข้ากับอารมณ์ช่วงนั้นของเราอะไรเงี้ยอย่างดอกไม้กับแจกันเนี่ยก็คือเป็นอะไรที่เราชอบใช้มากโดยเฉพาะแบบอย่างช่วงนี้มันเป็นช่วงแบบปลายร้อนต้นฝนใช่ไหมอากาศมันจะทะมึนหน่อยอะไรเงี้ยเราก็จะเลือกใช้แจกันที่สีสันน่ารักหน่อยอย่างอันนี้เป็นแจกันสีชมพูแล้วเพราะว่าเป็นสีชมพูเนี่ยเราก็เลยเลือกดอกไม้สีม่วงมาใส่เพราะว่าสีม่วงกับสีชมพูเป็นสีที่แบบใกล้เคียงกันอะไรเงี้ยมันก็จะคุมโทนง่ายเอาไปวางตรงไหนในบ้านเนี่ยบ้านก็จะดูแบบเป็นโทนนั้นมากขึ้นแล้วมันก็อีกอย่างหนึ่งที่แบบแมทช์กับอันนี้ได้ก็คือพวกปลอกหมอนอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครแบบไม่ใช่สายชอบสีสันอะไรเงี้ยเราว่าแจกันใสกับคู่ดอกไม้สีขาวเช่นดอกทิวลิปหรือกุหลาบขาวหรือเอาแก้วน้ำที่ใช้แล้วเบื่อแล้วอะไรเงี้ยมาทำเป็นแจกันน่ารักก็ดีก็คือเลือกได้เลยว่าเราอยากให้แบบห้องไหนเป็นอารมณ์ไหนในช่วงไหนของปีก็เป็นอีกทริคหนึ่งที่เราชอบทำกับบ้านไม่มีกลิ่น ยังคงคอนเซปต์ดมดอกไม้ไม่ได้กลิ่นต่อไปพอดีข้างบ้านเนี่ยมีต้นปีบนะคะแล้วดอกปีบมันจะหล่นลงมาที่สนามหน้าบ้านเราก็เลยเอาแจกันหัวกะโหลกคริสตัลเนี่ยมาใส่ไว้น่ารักดีเป็นเหมือนทรงผมอันนี้เป็นร้านอ่องรุ่นพี่เราแล้วก็อันนี้ก็เป็นแจกันน้ำที่เห็นแล้วก็แจกันสีชมพูสองอันนี้มาจากเจเจตึกแดงนะคะอันนี้เป็นแก้วจากอีเกียก็เดี๋ยวเอาไปวางที่โต๊ะกันตอนนี้ก็อย่างที่เราบอกว่าด้วยความที่โต๊ะเป็นไม้สักแล้วก็มีความวินเทจมากๆอ่ะเราก็อยากจะให้เขาสดใสขึ้นมาหน่อยโดยการเลือกแจกันแบบออกโมเดิร์นหน่อยประมาณแบบเหมือนยุค 60 70 อะไรอย่างนี้มาวางเป็นสีแดงแล้วก็คู่กับแจกันสีชมพูให้มันเป็นเซตกันนะคะมันก็จะทำให้แบบห้องเนี่ยดูไม่วินเทจจนเกินไปมีเอลเมนต์ป๊อปสีของความโมเดิร์นเข้าไปบ้างสำหรับเปียโนเนี่ยเราจะใช้เป็นความบาลานซ์ของเทียนสีดำกับสีใสสีขาวเนาะแล้วก็ตัวแจกันหัวกะโหลกเพื่อที่จะให้มันมีความแบบโมเดิร์นหน่อยแล้วก็ดูขรึมๆเพราะว่าตอนนี้ทั้งบ้านมันหวานไปหมดแล้วถ้าเกิดว่าเราดูภาพรวมน้ำหนักของทั้งห้องแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าห้องนี้มันแบ่งพื้นออกเป็น4จุดพอดีเห็นไหมซึ่งแต่ละจุดของมันอะเราก็จะหาเฟอร์นิเจอร์เด่นของแต่ละจุดเพื่อให้เขาบาลานซ์กันอย่างมุมนี้ก็คือเป็นเปียโนที่เป็นสีเข้มใช่ไหมเพราะว่าบ้านเป็นสีอ่อนไปหมดต่อมาก็เป็นโต๊ะสีขาวดำแล้วก็มีแจกันแล้วก็เป็นโต๊ะกินข้าวอันใหญ่ที่มีดอกไม้แล้วก็สุดท้ายก็คือเป็นโซฟาอันนี้ซึ่งทุกอันเนี้ยจะคุมโทนอยู่ในสีแบบโทนเบจหมดเลยแต่ว่าเราไล่น้ำหนักสีจากแบบเข้มสุดไปเข้มกลางแล้วก็มาอ่อนเพื่อให้แบบเขามีความบาลานซ์ทางสายตาเพื่อที่ทั้งหมดเนี้ยมันจะได้ลีดไปสู่บันไดหรือครัวข้างหลังได้นะคะส่วนตัวครัวในบ้านเนี่ยมาสวยอยู่แล้วแหละก็คือเป็นไอแลนด์สีเขียวแล้วก็ท็อปสีน้ำตาลเข้มเนาะแล้วเราก็เลยหาไมโครเวฟมาวางอันหนึ่งประมาณนี้ค่ะสำหรับห้องชั้นล่างลุกรวมๆตอนเสร็จแล้วตอนนี้เนี่ยมีห้องที่ยังทำไม่เสร็จอยู่ 2-3 ห้องนะคะก็คือห้อง Editor ห้อง Game Dev แล้วก็ห้องนั่งฟังเพลงใน EP เนี้ยเราดูไปแล้วว่าพื้นที่ที่เป็น Living Area เราตกแต่งยังไงต่อไปเนี่ยใน EP หน้าเราจะมาดูกันว่าห้องที่เป็นห้องทำงานที่ต้องมีอุปกรณ์เทคโนโลยีจัดๆเนี่ยเราจะแต่งยังไงเพื่อให้มันเข้ากับไวบ์รวมๆของบ้านที่มันวินเทจขนาดนี้สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีครับ